สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีปี2568ครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับตัวมาใหม่ครับผมตัวนี้ครับบอกเลยว่าโหสวยครับออกหลากหลายครับรับรองครับแน่นอนสวยรับประกันคุณภาพได้เลยครับผมตัวนี้มาใหม่จริงๆครับปีนี้เดี๋ยวพาไปชมครับว่าเขาสวยขนาดไหนครับตัวนี้168ช็อตนะครับแต่ว่าเขาจะออกแบบหลายแบบคล้ายๆสเปเชียลเลยไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับบอกเลยว่าสวยจบแน่นอน